พายุโอ้เหมือดมาเลยน่ากลัวจังเลยดูอะไร โอ้คักพี่น้องหนุ่มใหญ่ตัวนี้ไส้ใหญ่ตัวนี้น่ากลัวจังเลยพายุขาวไปเบิดเลยเนาะป้าโถฝนใหญ่มาแล้วฝนใหญ่นี่ดูเพียบเลยจังหวะเอามาโทษอันนี้พอดีเลยดีมีทีมครบบ่ไม่ยังหรอกเสียงป้ายไหมป้ายโฆษณาไหมมันเปียวมาทั้งสังกะสอยทั้งกระสีมาเลยอันตรายเด้ถ้าต้องลบก่อนนี่ทีแล้วว่ายึดต้นต้นเพิงโคตรจังหวะเนาะทีแล้วว่ายึดต้นต้นเพิงต้นเสาไฟจนคุ้ยไปคุ้ยมาพายุเข้าเว้ยปากก็บ่น้ำลงได้แล้วเลยเนาะปาดบูเอาแต่เนินได้เนาะเนาะเรื่องก็ว่าตอดกว่าวางเล่นลบไปพัดนี้เลยพายุครับผมพายุอันตรายห้ามผ่านล่มพายุหมุนจังสิครับผมลบครับผมป้ายโฆษณาสังกะสีพัดมาพ่มสิเด้อครับผมพี่น้องถ้าต้องลบก่อนครับผมปลอดภัยไว้ก่อนนี่เขาเอื่นว่าปลอดภัยไว้ก่อนล่มแห้งเลยครับผมพายุมากผมทั้งเขาส่วนกวางแนมบ่เห็นเลยครับว่ามืดบ้านผมได้ยังว่าไปแล้วทางบุจิเบิดเลยครับ